สวัสดีจ้าเพื่อนๆจ้ามาชม EP 3ต่อจาก EP 2นะจ๊ะเนาะเพื่อนๆจ้าเดินทางไปชัยภูมินะจ๊ะยังบ่ทันได้ถึงยังบ่ทันได้ฮอดไกลค่ะไกลเติบเด้อจ้านี่ก็เพิ่งจะถึงบ้านห้วยสั้นนะคะเพื่อนๆจ้าห้วยสั้นจ้านี่ก็เป็นไอ้นามหาลัยนะคะนามหาลัยเพิ่นนะจ๊ะมหาลัยของไอ้ชัยภูมินะจ๊ะเนาะมหาลัยราชภัฏเพิ่นนะจ๊ะเพื่อนๆจ้าเชิญเพื่อนๆชมไปนํกันเด้อจ้ะเด้อเพื่อนๆจ้าว่าจะฮอดโรงพยาบาลบ่มื้อเนี่ยแต่ว่ายายน้องว่าคือสิฮอดอยู่ดอกเนาะบัดนี้เนาะ จะฮอด EP 3แล้วนะจ้าเพื่อนๆจ้าฟังเสียงพิณไปนํกันม่วนๆเลยได้จ้าไปจนกว่าจะฮอดจะถึงโรงพยาบาลพุ่นล่ะจ้าเชิญรับฟังได้เลยจ้าเพื่อนๆจ้าเชิญรับฟังได้แล้วจ้า